ไม่ใช่เราแน่นอนไม่เคย สวัสดีครับ ไม่เคย ตอนนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนเขาว่าเฮ้ยเอาวันตอนนี้อยู่ในห้อง เหมือนเดิม เราเหมือนเดิม อ้าวแล้วไม่เล่นเกมเลยเหรอ ไม่ แต่ว่าคืนนี้เนี่ยแหละเขาจะเล่นเกมเขาจะลงสไนเปอร์เอพิโซด2โอเคตุ้ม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  ไอ้เหี้ยเอาโอมเต้นใหม่ดิ ไอฮืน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  เฮ้ยโอมลองเต้นใหม่ ทุกคนดูตรงหำมันครับหำมันนี่ยาวมากครับ แล้ววิดีโอนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยนะครับ ก็เลยมาดูแอ c เซสซอรี่มาเล่นกัน ใช่ เล่นใน iPad โอ้ยใช่ มันทำได้อะ ได้1,000,000%โอเค อยู่นี่อยู่นี่ใครอยู่ข้างหลังครับแด่เป็นอะไร ออมอยู่ข้างหลัง ตัวอย่างว่า บายบายยังไม่บายบายนี่มันเพิ่ง1 นาทีกับอีก14 วิเองสามารถลง YouTube ได้แค่15 วิเอ้ย15 นาที อีบ้าอะไรวะ อะไร แต่ว่าเขาว่าจอมันเล็กเกินปะล่ะ มันไม่เล็กเกินมันใหญ่โคตรเลย ไหนมาเล่นเกมโชว์หน่อยดิ ไม่มันถ่ายเกมไม่ได้มันต้องใช้ ด้วง เฮ้ยนี่คือด้วงของเพื่อนผมนะครับ เย่ นี่เห็นไหม มันติดตรงนี้ไว้ตลอดเวลา1 ชั่วโมงเต็มโอ้ย1 ชั่วโมงเลยเพิ่งจับได้ยังไม่เวลาโดนมันก็ต้องติดดิ แหว แล้วเราจะพามันไปไหนไอออกอ้าวคราวนี้นะครับ จะทำอย่างเงี้ยเราคิดว่าด้วงเป็นโยโย่แล้วเกิดทำอย่างเงี้ยแล้วด้วงกระเด็นอะไรด้วงกระเด็นฟิว แล้วก็ตาย โดนหน้าออกตายดูเฮดช็อตอ่ะ ผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ดีแล้ว โอเคนะครับ เมื่อกี้เพื่อนเราปรึกษากันใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ปรึกษาไม่ได้เรื่องเลย ไม่มีใครรู้ไอเดียเลยงั้นก็ตัดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ผมมีไอเดียแล้ว เราจะเล่นยิงฉุบตีมือ โอ้มันในมือก็ต้องห้ามตีแรง ใช่แล้วก็ห้ามตีแรงแต่ว่ามีคนนึงบอกว่าปัญญาอ่อนเกินไปงั้นก็ไอเดียใหม่หยุดคลิปไม่ใช่ตัดคลิป หยุดคลิปอะไรวะ โอเคนะครับ เมื่อกี้เพื่อนผมมาด้วยโปเกมอนเยอะมากนะครับ เยอะเราหมายว่าของกูมีต้อง140 ตัว จริงเหรองั้นแล้วผมก็นึกไอเดียมาก เราจะดีดโปเกมอนกันนะครับอ้าวตัดคลิปแบบหนึ่งคนนี้นะครับคือคนที่เอาโปเกมอนมาดูสิครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับไม่ได้ทำผมไอ้เนี่ยแกะออกไม่ได้ มันไม่ดีเลยนะช่วยด้วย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 อย่าออกให้ดิค่ะทำไมตัวเขาเอียงเล่นดีไปเข้ามายังมีแหละเล่นกันแล้วเอาโปเกมอนไปถ่าย แป๊บหนึ่งเราจะดีดโปเกมอนกันนะครับถึงเวลาแต่ว่าผมจะไม่ถ่ายตอนดีดโปเกมอนก็แล้วกันเพราะว่าบ้า เฮ้ยเราอย่ายุ่งกับไอ้นี่ดิ ขอตัดคลิปเพราะว่าผมจะไม่ถ่าย อาทิตย์ไม่อ่ะ ตอนที่เล่นโปเกมอนบายบาย เฮ้ยทำไมต้องปิดคลิปด้วยวะปิดทำพี่อะไร